วัสดีค่ะใจกลางไมค์พันล้านเน็ตไอดอลคนใหม่จาก789 MTP Center สากกระเบือยันเรือรักมาแล้วค่ะ แหล่งช้อปปิ้งออนไลน์ที่ตอบสนองคนชอบช็อปออนไลน์นะคะเรามีสินค้าคุณภาพมากมายให้เพื่อนๆช็อปกระจายกันเลยค่ะมีตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรักนะคะแล้ววันนี้ค่ะใจกวางไม่ได้มาเพียงเปิดตัวอย่างเดียวค่ะใจกวางกับคุณพี่ค่ะจะมาแจกของรางวัลให้กับผู้โชคดีใน789 NTP Center นะคะคุณพี่คะวันนี้เรามีอะไรมาแจกคะคุณพี่ฮะแจกจมูกใหม่หน้าใหม่เหรอคะว้าวคุณพี่คะแคมเปญนี้เราแจกเท่าไหร่ดีคะเท่าไหร่นะคะ240,000 บาทโอ้โหตอนนี้นะคะเป็นโอกาสแล้วนะคะถ้าใครอยากจะมีจมูกใหม่หน้าใหม่ปังๆนะคะตามใจกลางมาเลยค่ะโอเคแล้วตอนนี้ใจกวางอยู่คลินิกแพทย์สมชายนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกับคุณหมอนกกันค่ะว้าวคลินิกที่นี่นะคะความสะอาดเป็นเลิศนะคะและพี่พนักงานบริการน่ารักด้วยค่ะไปค่ะไปหาคุณหมอนกกันค่ะห้องคุณหมออยู่ไหนนี่หรือเปล่าคุณหมอนกนะคะคุณหมอสิริแพทย์หญิงสิริพรโอเคถูกห้องแล้วค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วค่ะห้องคุณหมอนกนะคะตื่นเต้นจังเลยค่ะเพราะว่าคุณหมอนกนะคะเป็นศัลยแพทย์นะคะที่ฝีมือนะคะอันดับหนึ่งเลยค่ะในเรื่องของการศัลยกรรมความงามนะคะให้กับเราดารานะคะและคนในวงการบันเทิงมากมายเลยนะคะเดี๋ยวทักทายคุณหมอหน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะอุ้ยคุณหมอคะรูปอะไรเต็มเลยคะเนี่ยรูปของผู้ที่ทำการศัลยกรรมผ่านฝีมือคุณหมอหมดเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะนะคะใครอยากสวยนะคะดูนะคะอยากสวยเหมือนใครนะคะวันนี้ค่ะ789นะคะ NTP Center สากกระเบือยันเรือรักค่ะมีจมูกสวยๆตรงๆมาแจกเลือกเลยนะคะว่าอยากสวยเหมือนใครโอเคค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่หมอแป๊บนึงคุณพี่คะสัมภาษณ์พี่หมอสักครู่นะคะค่ะคุณหมอคะอันนี้นะคะเป็นไมค์พันล้านนะคะของสากกระเบือยันเรือรักค่ะเราเพิ่งเปิดตัวนะคะใหม่เลยก็คือให้พี่หมอช่วยประเดิมให้เลยนะคะค่ะโอเคค่ะจมูกนะคะที่เรานะคะจะทำให้กับผู้โชคดีนะคะเข้าแคมเปญจมูกเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนนะคะพี่หมอเป็นจมูกประเภทไหนคะค่ะตัวนี้เป็นปลายพุ่งค่ะนิ่มค่ะล็อกฐานกระดูกในตัวค่ะค่ะตัวที่ปลายพุ่งเนี่ยก็ตามโงเฮงก็คือเงินทองไหลมาเทมาร่ำรวยค่ะตามความสวยจะได้ความโดดเด่นค่ะสวยไม่พอนะคะยังรวยด้วยใช่ไหมคะพี่หมอใช่ค่ะโอ้ดูพี่หมอคะแล้วจมูกอย่างหนูเนี่ยจะขึ้นได้ไหมคะเนี่ยขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ใช่ไหมคะคือตอนนี้นะคะใจกลางค่ะต้องบอกเลยว่าใจกลางสวยมากแต่ว่าเพิ่งทำหน้าเรียวหน้าสวยไปกับพี่หมอนะคะก็เลยยังไม่อยากเปิดเผยตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูไวท์ช่อกันดีกว่าค่ะพี่หมอคะไวท์ช่อนะคะจากสากกระเบือยันเรือรักนะคะที่แจกลูกค้านะคะเพื่อเป็นการขอบคุณแล้วก็เนื่องในการเปิดตัวสากกระเบือยันเรือรักค่ะมูลค่าเท่าไหร่คะพี่หมอค่ะนี่ก็อยู่ที่ท่านละ60,000 บาทค่ะรวมทั้งหมด4รางวัลนะคะ240,000 บาทใช่ค่ะพี่หมอคะถ้าคนที่เล่นเกมกับเรานะคะแล้วเขาได้รางวัลนะคะจมูกตรงนี้นะคะได้ข่าวมาบอกว่าเป็นเกรด A ของอเมริกาแล้วก็โยกได้บิดได้เลยใช่ไหมคะล็อกฐานกระดูกในตัวด้วยค่ะแล้วทีนี้นะคะใจกลางอะค่ะกำลังสับสนว่าคนแบบไหนบ้างที่เหมาะกับการทำจมูกนะคะพี่หมอค่ะก็ดั้งแบนนะคะปลายจมูกขาดปลายค่ะดั้งแบนจมูกขาดปลายนะคะก็จะทำให้หน้าพุ่งรับซับนะคะใช่ค่ะพอสวยแล้วก็ไม่ต้องเปย์ใช่ไหมคะพี่หมอค่ะใช่ค่ะตรงนี้นะคะพี่หมออยากจะมีอะไรแบบบอกกับคนที่ต้องการทำจมูกไหมคะค่ะถ้าใครสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศัลยกรรมเสริมจมูกทำตาเสริมหน้าอกหรือว่าฉีดโบท็อกฟิลเลอร์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะนึกถึงคลินิกแพทย์สมชายค่ะผ่านทางน้องสากกระเบือยันเรือรักก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะถ้าใครที่อยากจะได้จมูกฟรีนะคะง่ายๆเลยค่ะแค่แอดไลน์แอดตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะเห็นไหมคะไลน์แอดลิงก์ข้างล่างนะคะและกดไลค์แฟนเพจ789 NTP Center นะคะก็จะได้จมูกที่สวยค่ะพี่หมอคะ
ช่วยแบบว่าให้พรหน่อยค่ะไม่พันล้านไหมนะคะไหมนะคะมีที่มาที่ไปค่ะสืบทอดตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคะเป็นแสบตามน้ำพริกค่ะนะพูดตรงๆตั้งแต่ตอนที่แฟนจีบกันนะปรากฏว่ารวยก็สายตามน้ำพริกมาแล้วตอนนี้ก็คือสืบทอดมาสู่รุ่นใจกว้างค่ะพี่หมอก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่มาได้จมูกใหม่นี้ก็ร่ำรวยทั้งสวยและรวยไปด้วยกันนะคะใช่ค่ะรวมทั้งน้องใจกว้างด้วยค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวได้เจอหน้าใจกวางนะคะตอนนี้หน้ากำลังลดลงพี่หมอกำลังดูแลให้อยู่ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณพี่หมอนกมากนะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะได้มามีประสบการณ์ใหม่จมูกใหม่ชีวิตใหม่นะคะ